เบิ่ง มาก็มาเบิ่ง เบิ่งช้างกินน้ำ ช้างกินน้ำทางสายยางครับ ดูดเอาเลย นี่ดูดขึ้นนมนี่แหละครับ ช้างกินน้ำเหมือนคนน่ะ ดูดนมนะครับ ดูดกับสายยางเลยครับ หลวงตาเคยเห็นบ่ครับ เคยเห็นช้างดูดน้ำบ่ เคยเห็นช้างดูดน้ำบ่ เคยบ่ อยู่นี่ช้างหลายเด้เนาะ ช้างนี่มันหลาย ช้างอยู่นี่หลายเด้เนาะ แต่ว่ามีแต่ช้างแม่เนาะครับ ช้างแม่ ครับผม หลวงตาก็มาดูนะครับ ครับ บ่กล้าเลี้ยง บ่เป็นหยังตัวครับ บางตัวก็นิสัยดี บางตัวก็คือว่าก็คือคนน่ะเนาะ ทั้งมีทั้งคนดีคนบ่ดี ช้างก็เชื่องกับบ่เชื่องก็มีครับ เอากินให้อิ่มพ่อเอ้ย นี่ครับ เบิ่งวิธีกินน้ำเด้อ ดูดน้ำสายยางเลย ยังไม่อิ่มนะฮะ ถ้าอิ่มนี่ก็จะปล่อยสายยางลงเลย ถ้าอิ่มจะปล่อยลง กินเยอะพอสมควรนะฮะ ตัวใหญ่ ดูเขาจะกลืนนะ กลืน มีเสียงด้วย ลิ้น ดูด โอ้โห เสียงอร่อยมากครับ เสียงดูดน้ำ ไหลอยู่ครับ ไหลดีอยู่ครับ โอ้ย กินน้ำใช้เวลาหลายนาทีพอสมควรนะ กินเยอะครับ ตัวใหญ่กินเยอะ ตัวใหญ่จะกินเยอะหน่อย อิ่มแล้วครับ